มัคคเทวชาดกว่าด้วยเทวทูตพระไตรปิฎกอัตถกถามัคคเทวชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันวิหารทรงปรารภการเสด็จออกมหาวิเนศกรมจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอุตตมังคุลุหาไมหังดังนี้ก็ในการนั้นแลภิกษุทั้งหลายนั่งพรรณนาการเสด็จออกบรรพชาของพระทศพลลำดับนั้นพระศาสดาเสด็จมายังลงธรรมสภาประทับนั่งบนพุทธอาฏตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายมิได้นั่งสนทนากันด้วยเรื่องอย่างอื่นแต่นั่งพรรณนาการเสด็จออกบรรพชาของพระองค์เท่านั้นพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตออกเนกขัมมะในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็ได้ออกเนกขัมมะแล้วเหมือนกันภิกษุทั้งหลายจึงอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อตัดเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำเหตุอันระหว่างพบปกปิดไว้ดังต่อไปนี้ในอดีตการในกรุงมิถิลาวิเทหรัฐได้มีพระราชานามว่ามัคคเทวะเป็นพระมหาธรรมราชาผู้ดำรงอยู่ในธรรมพระเจ้ามัคคเทวะนั้นทรงให้การเวลาอันยาวนานหมดสิ้นไปวันหนึ่งตัดเรียกช่างกระบกมาว่าดูก่อนช่างกระบกผู้สหายท่านเห็นผมงอกบนศีรษะของเราในการใดท่านจงบอกแก่เราในการนั้นฝ่ายช่างกระบกก็ได้ทำเวลาอันยาวนานหมดสิ้นไปวันหนึ่งเห็นพระเกศางอกเส้นหนึ่งในระหว่างพระเกศาทั้งหลายอันมีสีดังดอกอัญชันของพระราชาจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพพระเกศางอกเส้นหนึ่งปรากฏแก่พระองค์พระราชาตรัสว่าสหายถ้าอย่างนั้นท่านจงถอนผมงอกนั้นของเราเอามาวางในฝ่ามือเมื่อพระราชาตรัสอย่างนั้นช่างกระบกจึงเอาแหนบทองถอนแล้วให้พระเกศางอกประดิษฐานอยู่ในฝ่าพระหัตถ์ของพระราชาในการนั้นพระราชายังมีพระชนมายุเหลืออยู่ 84,000 ปีแม้เมื่อเป็นอย่างนั้นพระราชาได้ทรงเห็นผมงอกแล้วก็ทรงสำคัญประหนึ่งว่าพญามัจจุราชมายืนอยู่ใกล้ๆและประหนึ่งว่าตนเองเข้ามาอยู่ในบรรณศาลาอันไฟติดโพลงอยู่ฉะนั้นได้ทรงถึงความสังเวชจึงทรงพระดำริว่าดูก่อนมัคคเทวะผู้เขาเจ้าไม่อาจละกิเลสเหล่านี้จนตราบเท่าผมงอกเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้ามัคคเทวะนั้นทรงลำพึงถึงผมงอกที่ปรากฏแล้วความเล่าร้อนภายในก็เกิดขึ้นพระเสโทในพระสรีระไหลออกผ้าสาทกได้ถึงอาการจะต้องบิดเอาพระเสโทออกพระเจ้ามัคคเทวะนั้นทรงพระดำริว่าเราควรออกบวชในวันนี้แหละแล้วทรงประทานบ้านชั้นดีอันเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งทรัพย์7,000แก่ช่างกระบกแล้วรับสั่งให้เรียกพระโอรสพระองค์ใหญ่มาตรัสว่าดูก่อนพ่อผมงอกปรากฏบนศีรษะของพ่อแล้วพ่อเป็นคนแก่แล้วก็กามของมนุษย์
พ่อได้บริโภคแล้วบัดนี้พ่อจะแสวงหากามอันเป็นทิพย์นี้เป็นการออกบวชของพ่อเจ้าจงครอบครองราชสมบัตินี้ส่วนพ่อบวชแล้วจักอยู่ในกระทำสมณธรรมในอัมพอุทยานชื่อมคเทวะอมาตย์ทั้งหลายเข้าไปเฝ้าพระราชานั้นผู้มีพระประสงค์จะบวชอย่างนั้นแล้วทูลถามว่าข้าแต่สมมุติเทพอะไรเป็นเหตุแห่งการทรงผนวดของพระองค์พระราชาทรงถือผมงอกตรัสพระคาถานี้แก่อมาตย์ทั้งหลายว่าผมที่งอกบนศีรษะของเหล่านี้เกิดแล้วเป็นเหตุนำไวยไปเทวทูตปรากฏแล้วนี้เป็นสมัยแห่งการบรรพชาของเรามัจจุชื่อว่าเทวะที่ชื่อว่าเทวทูตเพราะเป็นทูตแห่งเทวะนั้นจริงอยู่เมื่อผมงอกทั้งหลายปรากฏบนศีรษะบุคคลย่อมเป็นเหมือนยืนอยู่ในสำนักของพญามัจจุราชเพราะฉะนั้นผมงอกทั้งหลายท่านจึงเรียกว่าทูตของเทวะคือมัจจุที่ชื่อว่าเทวทูตเพราะเป็นทูตเหมือนเทวะดังนี้ก็มีเหมือนอย่างว่าบุคคลย่อมเป็นเหมือนผู้อันเทวดาผู้มีเครื่องประดับและตกแต่งแล้วยืนในอากาศกล่าวว่าท่านจักตายในวันชื่อนู้นฉันใดเมื่อผมงอกทั้งหลายปรากฏแล้วบนศีรษะย่อมเป็นเช่นกับเทวดาพยากรณ์ฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมงอกทั้งหลายท่านจึงกล่าวว่าเป็นทูตเหมือนเทพที่ชื่อว่าเทวทูตเพราะเป็นทูตของวิสุทธิเทพทั้งหลายดังนี้ก็มีจริงอยู่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตเท่านั้นก็ถึงความสังเวชเสด็จออกบวชสมดังที่ตรัสไว้ว่าดูก่อนมหาบพิตรเพราะอาตมาภาพเห็นคนแก่คนป่วยไข้ได้ความทุกข์คนตายถึงความสิ้นอายุและบรรพชิตผู้ครองผ้ากาสาวะจึงได้บวชดังนี้พระเจ้ามคเทวะนั้นครั้นตัดอย่างนี้แล้วจึงสละราชสมบัติบวชเป็นฤาษีในวันนั้นเองประทับอยู่ในมคอัมพวันนั้นนั่นแหละเจริญพรหมวิหารสี่อยู่ 84,000 ปีดำลงอยู่ในฌานอันไม่เสื่อมสวรรคตแล้วบังเกิดในพรหมโลกจุติจากพรหมโลกนั้นได้เป็นพระราชาพระนามว่าเนมิในกรุงมิถิลานั่นแหละอีกสืบต่อวงของพระองค์ที่เสื่อมลงจึงทรงผนวดในอัมพวันนั้นนั่นแหละเจริญพรหมวิหารกลับไปเกิดในพรหมโลกตามเดิมอีกแม้พระศาสดาก็ได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตออกมหาวิเนศกรมในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็ได้ออกแล้วเหมือนกันครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประกาศอริยสัจสี่ในเวลาจบอริยสัจภิกษุบางพวกได้เป็นพระโสดาบันบางพวกได้เป็นพระสกทาคามีบางพวกได้เป็นพระอนาคามีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสองเรื่องนี้สืบต่ออนุสนธิกันด้วยประการดังนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่าช่างกระบกในครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้บุตรในครั้งนั้นได้เป็นพระราหุลในบัดนี้ส่วนพระเจ้ามคเทวะได้มาเป็นเราตถาคตนั่นแล